เราจะไปบูชาท่านยมทำไมในเมื่อท่านคือเทพแห่งความตายเนาะท่านไม่ใช่เทพแห่งความตายคือท่านไม่ได้ทำให้คนตาย2568และ2025ครับมันมีอิทธิพลทั้งโลกทุกคนเลยไหมมีค่ะมีผลกับทุกคนทั่วโลก2567ปีที่หลายๆคนบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับหมอปลายปีหน้า2568จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นไหมยาก68เนี่ยเผาจริงเลยจีนเนี่ยจะเข้ามามีอำนาจในบ้านเรามากขึ้นไหมสำหรับปีหน้ามันจะมีอีกแล้วมีเยอะขึ้นหมอปลายทำนายทายทักไว้ว่าบนเวทีมีอะไรก็ได้งดเว้นชฎาปรากฏว่าระหว่างการแข่งกับชฎาหล่นวงการบันเทิงร้อนแรงมากมีข่าวเกี่ยวกับดารานักแสดงเข้าไปพัวพันในหลายคดีจนเข้าคุกเข้าอะไรต่างๆเร็วๆนี้หรือปีหน้าจะมีแบบนี้อีกไหมครับบอกไว้เลยว่าเกี่ยวข้องกับของผงหรือแคปซูลถ้าขับแกร็บต้องการเน้นความเร็วครับเลข3แต่3ต้องห้ามมี7ภูมิแพ้ในตัวเองวัณโรคพวกนี้จะต้องระวังพยายามหลีกเลี่ยงการจับคู่ระหว่าง7กับ3 7กับ1แล้วก็7กับ0สายมูครับหมอปลายปีหน้าบูชาอะไรดีครับเหรียญบุญยฤทธิ์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมารุ่นคู่บารมีนคราชเข้าพิธีพุทธเทวาภิเษกหลายวาระเสริมบารมีบันดาลทรัพย์สนใจติดต่อเช่าบูชาได้ที่ LINE แอดตามรอยนคราชเท่านั้นวันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้อยู่ที่ตำหนักชคินมาตาครับชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยแต่หากเอ่ยชื่อของเจ้าของตำหนักแห่งนี้น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับเพราะว่าหลายคนรอฟังรอคอยคำทำนายทายทักครับว่าปีหน้า2568ดวงชะตาจะเป็นยังไงเพราะว่าบุคคลนี้ทำนายทายทักได้แม่นยำมากๆเขาคือหมอปลายพรายกระซิบครับวันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้นำตัวเลขนะครับเพื่อให้หมอปลายวิเคราะห์ดวงชะตาปีหน้าจะเป็นยังไงไปคุยกับหมอปลายกันครับสวัสดีครับหมอปลายสวัสดีค่ะดูจากภายนอกใหญ่โตมากหมอปลายอันนี้คือบ้านหรือตำหนักผมเห็นข้างหน้าเขียนว่าตำหนักขอเป็นตำหนักดีกว่าค่ะใช่ขอมาอาศัยท่านอยู่ค่ะไม่ใช่บ้านหนูโอ้เนี่ยหมอปลายใช้คำว่าอาศัยท่านอยู่นะครับใช่ค่ะวันนี้มีเรื่องราวเตรียมตัวมาคุยกับหมอปลายเยอะมากแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเกี่ยวกับท่านยมครับหมอปลายงั้นปลายขอพาขึ้นไปห้องพระดีกว่าโอ้ได้ครับหมอปลายให้หมอปลายนำเข้าไปครับค่ะปลายเมื่อกี้คุยกับหมอปลายใช้คำว่าตำหนักแห่งนี้หมอปลายมาอาศัยท่านอยู่ใช่ค่ะท่านคือท่านยมท่านก็คือทุกองค์เลยจริงๆองค์เนี้ยตรงที่เนี้ยคือเหมือนครอบครัวคือท่านที่ให้ชีวิตปลายมากกว่าใช่ก็เลยขออาศัยคำว่าท่านผมต้องถามเลยว่าท่านยมเนี่ยในสำหรับคนไทยแล้วก็หลายๆคนจะมองว่าเป็นสิ่งน่ากลัวเป็นไปได้ไม่อยากเอ่ยถึงหรือเราจะไปบูชาท่านยมทำไมในเมื่อถ้าตามหลักคือท่านคือเทพแห่งความตายเนาะในความรู้ของคนทั่วไปแต่ทำไมหมอปลายจึงเลือกที่จะบูชาท่านยมท่านไม่ใช่เทพแห่งความตายท่านคือท่านไม่ได้ทำให้คนตายแต่ท่านเป็นเทพที่ดูแลชีวิตของเราสมุดกรรมสมุดบุญของเราทั้งหมดเนี่ยทั้งชีวิตขึ้นอยู่กับท่านจะดูเลยว่าวันนี้เราทำอะไรเราโกหกอะไรเราพูดอะไรเราเกิดมาเราควรจะเป็นลูกใครเราจะมีชื่อเสียงแค่ไหนเราจะมีเงินเราจะมีหนี้ทั้งชีวิตเราอยู่กับท่านทั้งหมดจะเกิดปีนักษัตริย์อะไรจะใช้เลขอะไรวันเกิดอะไรดีทั้งชีวิตเราอยู่กับท่านหมดเลยนะท่านจะเป็นคนที่เรียงกรรมให้หมดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยย่อมาเป็นคน1คนคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ได้ชื่อนามสกุลอะไรแล้วดวงจะเป็นยังไงคือท่านทำหน้าที่แบบนี้มากกว่าการที่จะไปทำให้คนตายอย่างท่านยมเนี่ยเหมือนกับอย่างพระศิวะท่านก็มีเพียงหนึ่งเดียวท่านยมมีหนึ่งเดียวตลอดไปไหมครับไม่ค่ะท่านยมก็จะมีเหมือนคล้ายๆนายก
อ๋อมีการ มี เปลี่ กาย ร น เปลี่ยนมีการ อืม ปรับกันใครทำองค์ไหนที่หน้าที่ไม่ดีทำงานไม่ถูกต้องก็จะต้องมีการเปลี่ยนอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องเป็นกฎของสวรรค์อยู่ดี อย่างนี้ท่านยมในภาพจำของคนไทยเนี่ยเห็นว่าอย่าง ค่ะ ที่หมอปลายบอกท่านจะมีสมุด จริงๆถ้าในตามที่หมอปลายสัมผัสรับรู้ได้ท่านก็เป็นลักษณะแบบนั้นเลย ตามรูปปั้นอะไรแบบนั้นเลย ก็ไม่ของใบสังเกตรูปปั้นใบท่านจะค่อนข้างหล่อหน่อย นี่จะ ค่ะ ไม่เหมือน จะหล่อจะผิวท่านออกสี อืม แทนๆหน่อย แต่ถ้ามองว่าปันไม่เคยเห็นท่านถือสมุดนะ อืม ไม่เคยเห็นท่านถือสมุดแล้วก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ทำงานกับท่านมาเนี่ยทุกอย่างมันเร็วมาก สังเกตไหมคะว่ากรรมแต่ก่อนเขาบอกว่ารอรับผลกรรมในชาติหน้า ตอนนี้รอรับผลกรรมอาจจะวันนี้หรือวันพรุ่ง ไม่ถึง นี้ ไม่ ก็ ต้อง ได้ รอแล้วชาติหน้า ใช่มันเร็วเกินกว่าที่ท่านจะมาเปิดสมุดไง ถ้าอยากบูชาท่านยมอะมันจะดูแบบดีไหมเราบูชาท่านได้ไหมครับ ท่านอยู่กับเรา อืม ทุกอย่างบางทีเนี่ยเราไม่มีสติในสิ่งที่เราพูด ท่านยังรู้เลยใช่ป่ะคะเราทำอะไรเราแอบใครจุดประสงค์แฝงนัยยะที่เราคิดจะไปทำดีกับคนนี้เพื่อผลอะไร ท่านรู้หมดถึงแม้ตัวเรายังตามจิตตัวเราไม่ทันเลย ครับ เพราะฉะนั้นไม่มองว่าการที่บูชาท่านยม คือการบูชาองค์ที่ดูแลชีวิตเราทั้งหมด ดูแลว่าเราจะประพฤติปฏิบัติยังไงตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ก็เพราะท่านยม อืม ถ้าท่านรู้อยู่แล้วและท่านรู้ว่าเหตุการณ์ที่เราทำมันมีเหตุผลอะไร เรารู้ตัวเราเขียนสารภาพบาปบอกท่าน ครับ มันมีแต่ผลดีไม่มีผลเสียไปไม่เคยเห็นเลยว่าจากการที่ไปใช้ชีวิตอยู่มาบูชาท่านยมไปไม่เคยเห็นผลเสียเลย อืม แล้วก็ไม่เคยโดนผีเข้าไม่เคยโดนผีอ โอ้ ำไม่มีในเรื่องของการที่ผีจะมาทำร้ายหรือสิ่งของที่คนมาทำของไปแบบหนักๆเนี้ยไปไม่มีเลย อืม 1. ท่านกันผี อืม 2. ท่านกันของ ครับ 3. ท่านเป็นองค์ที่ส่งเจ้าที่บ้านมาให้ไอ้เจ้าที่บ้านที่เราไหว้ๆกันอยู่เนี่ยถ้าท่านไม่ส่งองค์ที่ดีมาให้ คุณก็จะไม่ได้นะ คุณก็จะได้ผีธรรมดามาเฝ้าบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เจ้าที่บ้านที่ดี อืม คุณอยากได้แม่ย่านางรถที่ดี เท่ากับคุณไหว้ลูกน้องของท่านอยู่แล้ว อื ทำไมเราไม่ไหว้องค์ท่านเลยล่ะท่านจะได้ส่งองค์ดีๆมาให้ตลอด อืม อันนี้คือสำหรับคนปกติ ครับ แต่ถามว่าไปปกติไหมไปก็ปกตินะไปไม่ใช่ปกติไม่ปกตินะ ก็คือบูชาได้ บูชาแล้วเป็นองค์ที่ควรบูชา แล้วท่านยมบูชายังไงครับ ง่ายมากค่ะจุดธูป2 ดอก ม หรือบุหรี่1 มวนนะคะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มชูกำลังน้ำโค้กเป๊ปซี่ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้เอง มาที่ตำหนักของหมอปลายทั้งทีใกล้ ค่ะ สิ้นปีแบบนี้อีก อืม ไม่กี่เดือนแล้วครับ วันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับตัวเลข 2568 และ 2025 ครับ อื มันมีอิทธิพลทั้งโลกทุกคนเลยไหมหมอปลาย มีค่ะ มีผลกับทุกคนทั่วโลก คือตัวเลขเนี้ยค่ะ มันเหมือนลักษณะเหมือนว่าเป็นแก้ว เป็นหัวแก้วเลยว่าเป็นเลขนี้แล้วจะเอามาครอบในช่วงปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของแก้วเนี่ยมันก็จะอาจจะมีเศษฝุ่นบ้าง มีเศษน้ำที่เหลืออยู่บ้าง แล้วมันก็ส่งผลต่อมนุษย์ต่อประชาชนว่ามันจะเกิดอะไรบ้างเกิดภัยพิบัติยังไง เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้าง ครับ คนจะมีความสุขหรือคนจะมีความทุกข์ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับท่านยมไหมครับหมอปลาย โดยตรงค่ะ น่าสนใจครับหมอปลายเดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปนั่งคุยกับหมอปลายถึงทุกประเด็นในวันนี้เลยครับ ค่ะ ใกล้สู่ปีใหม่แล้วปี 2568 ค่ะ ปี อืม 2025 ถ้าไม่ได้มาถามหมอปลายว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อืม ก็คงไม่ได้ครับ หลายคนอยากรู้ครับว่าตัวเลข 2568 2025 พศกับคริสตศักราชเนี่ย ค่ะ มันจะมีผลกับใครบ้างครับ จริงๆตัวเลขอะค่ะมันค่อนข้างจะมีผลบางคนมองว่าปีมันก็เป็นปีเดียวกัน ครับ แต่ในเรื่องของแนวทางการพูดกับ อืม การใช้ชีวิตเนี่ยอย่างเช่นปีเนี้ยวายจะบอกให้คนใช้ปี 2024 มากกว่า 2567 2567เนี่ยมีผลทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อคนเปลี่ยนเลข ครับ ใช้คำพูดเหมือนการเรียกชื่อ อืม เราเรียกชื่อที่เป็นมงคลของเราบ่อย อืม ๆ ดวงมันก็จะเปลี่ยนได้ อืม นะเพราะฉะนั้นลองวิเคราะห์กันดูว่า 2568 ปายไม่ได้ใช้ศาสตร์ของโหราศาสตร์ที่เขาใช้กันนะปายใช้ศาสตร์ของปายนะครับ แต่2568 เนี่ย อืม จริง ๆ มันเป็นปีที่จะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าเอาส่วนที่กระจายเนี่ย อืม ดูเหมือนคนละกลุ่มคนละส่วนแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยมันรวมอยู่ที่จุดศูนย์กลางจุดเดียว ครับ หมายความว่าถ้าตัวคุณเนี่ยอยู่ในทำงานในสาขาย่อย อืม ทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงกับส่วนกลาง ครับ ทำงานง่ายอยู่แล้ว อืม
ปีหน้าเนี้ย2568เนี่ยถ้าคุณใช้เลขนี้บ่อยๆเนี่ยอำนาจของคุณเนี่ยจะถูกจำกัดแล้วมารวมที่ส่วนกลางจะถูกคุมมากขึ้นจะถูกตรวจสอบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันส่งผลหลักๆเลยอย่างแรกเนี่ยที่เกี่ยวกับคนไทยเลยก็คือในเรื่องของการจ่ายภาษีการถูกตรวจสอบนะคะในแง่ของการบริหารการปกครองก็คือแต่ละส่วนที่เราเห็นว่าเราจะไปคุยว่าสมมติจะซ่อมถนนทีนึงอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะไม่ได้คุยกับแค่เขตอาจจะต้องไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นจะเยอะขึ้นทำยากขึ้นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับ2568คนที่ใช้เลขนี้แล้วเขียนเลขนี้กับตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของช่องท้องก็คือมีอาการปวดท้องปวดดิดหรือว่ามีเรื่องของท้องเสียนะคะแล้วก็กรดไหลย้อนพวกนี้จะมาค่อนข้างเยอะหรือจะเห็นชัดๆเลยว่าจะเป็นเรื่องของการที่ท่านใช้คำว่าวิปริตแต่ว่าโดยปัจจุบันเนี่ยมันตีได้หลายแง่นะคะเรามองว่าสิทธิความเท่าเทียมของกลุ่ม LGBT จะแน่นขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วก็ถ้ามองเนี้ยทั้งโลกเนี่ยประเทศไทยอาจจะเป็นที่หนึ่งเสรีอิสระอย่างเงี้ยกลุ่มพวกนี้ก็จะเข้ามาก็จะช่วยกระตุ้นอะไรหลายๆอย่างในประเทศให้ช่วยได้ก็ถือว่ามีข้อดีนะมาดูที่คสนะคะคริสตศักราชก็คือ2025เนี่ยเป็นปีแห่งความรื่นเริงชัยชนะแล้วก็มีเรื่องของสวัสดิการนะคะสวัสดิการเนี่ยมีให้ค่อนข้างจะทั่วถึงทั้งเด็กสตรีแล้วก็คนชราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วไปเลือกไปก็จะเลือกเลข2025เหมือนกันเพราะว่ามันเห็นความสุขเราทำธุรกิจเราก็อยากจะใช้เลขนี้เพราะว่าเรามีความสุขแล้วก็ความเท่าเทียมของสถานะทั้งเด็กคนชราพวกนี้เรามีสิทธิที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนอกจากความเพิ่มเติมแล้วเนี่ยมันยังเสริมเรื่องเงินได้อีกค้าขายกับคนกลุ่มเด็กกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยจับให้ธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกใช้ให้เลือกจากอาชีพของเราดีกว่าถ้าคุณทำค้าขายกับต่างประเทศทำค้าขายแบบมีคนเข้ามาทางออนไลน์ให้ใช้2025เป็นหลักแต่ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับคุมอำนาจการรวบรวมนะคะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับทางด้านLGBT ให้ใช้2568ถ้าในแง่ของประเทศบ้างครับหมอปลายเมื่อกี้ในแง่ของดวงชะตาแต่ละบุคคลถ้าในแง่ของประเทศ2568 2025ดวงเมืองดวงประเทศปีหน้าเป็นยังไงครับจริงๆเมื่อกี้ก็กึ่งยับไปแล้วแหละเพราะว่ามีการรวมอำนาจก็คือถ้าเป็นดวงประเทศเนี่ยก็จะเห็นเรื่องของนักการเมืองสามัคคีกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกี่พรรคก็แล้วแต่จะมีแตกกันยังไงสุดท้ายก็รวมอยู่ที่จุดศูนย์กลางอยู่ดีนะคะแล้วก็แต่ละหน่วยงานก็ขึ้นตรงอยู่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมองแล้วว่าคอนเน็กชันเส้นสายคือสิ่งที่สำคัญมากๆใครที่อยากจะสอบข้าราชการแล้วไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีคนฝากอาจจะไม่ได้แต่ถ้ามองในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติมากๆไม่ได้เน้นที่ปักจุดกับคนไทยหมายความว่าถ้าสมมุติเราจะทำอะไรเนี่ยเรามองประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางเราปักหมุดเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องดึงคนเข้ามาให้มากที่สุดหรือดึงผู้บริหารจากต่างประเทศให้เข้ามาเมืองไทยเข้ามาในไทยมันจะไม่เป็นแบบนั้นมันจะเป็นการกระจายออกไปแล้วกลับมาเพื่อแค่นั่งบริหารนั่งจัดการการวางแผนแล้วจะเป็นการกระจายส่งออกไปมากกว่าเรื่องของการส่งออกน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นปีนี้ครับซึ่งกำลังจะผ่านพ้น2567ปีที่หลายๆคนบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับหมอปลายปีหน้า2568จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นไหมคือในวิกฤตมันมีโอกาสอยู่แล้วแต่ถ้ามองคนที่1การศึกษาไม่เพียงพอ2ไม่มีโอกาสไม่มีเส้นสายไม่มีคอนเนคชั่นไม่มีพวกยาก68เนี่ยเผาจริงเลยเผาจริงก็คือตกเลยแล้วก็มันจะมีการฉุดขึ้นมาก็คือเรื่องของการกู้เงิน
กลายเป็นหนี้สินเพิ่มขึ้นแต่มันมีความรู้สึกว่าเอ้ยมีเงินมาโปะตรงนั้นตรงนี้ต้องบริหารจัดการให้ดีมากๆอันเนี้ยสำคัญถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมอุบัติเหตุภัยพิบัติปีหน้ามีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับมันก็มีแต่ว่าไม่แรงเท่าปี67เอาแค่ช่วงนี้ก่อนนะเอาช่วงเร็วๆนี้ก่อนไม่เรื่องไฟน่าจะน้อยลงแต่หนักๆเนี่ยคือน้ำทั้งหมดน้ำกับดินใช่เราก็จะเห็นว่าพวกโครงสร้างต่างๆมันจะเริ่มพังเริ่มสุดเริ่มมีปัญหาอย่างเช่นบ้านอย่างเช่นห้างโรงแรมอันนี้หมอปลายบอกประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะประมาณนี้ก่อนหรือมีอะไรที่ไม่ควรไปไหมหมอปลายหลีกเลี่ยงได้แนะนำให้หลีกเลี่ยงดีกว่าหลีกเลี่ยงทางน้ำเพราะว่าอุบัติภัยเกิดจากทางน้ำแล้วก็เป็นปีที่มีปัญหากับน้ำเยอะน้ำท่วมน้ำทะลักน้ำผุดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดวงอ่อนก็จะมีปัญหากับน้ำอยู่แล้วค่ะถ้าขึ้นเรือต้องใส่ชูชีพถ้าเรือข้ามฟากก็อย่าเบียดสมมุติอย่างเงี้ยค่ะเราก็ป้องกันไว้ก่อนถ้ามันอยู่ในชีวิตประจำวันแต่ถ้าเลือกได้จะไปเล่นเจ็ตสกีจะไปเล่นอะไรที่มันผาดโผนพวกนั้นก็หลีกเลี่ยงดีกว่าอันนี้มันส่งผลกับทุกๆคนไหมหมอปลายหรือว่ามีเฉพาะดวงแต่ละบุคคลดวงอย่างจริงมันแต่ละบุคคลบางคนทางน้ำแล้วดีบางคนเนี่ยบนฟ้าก็ดีใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือปีนี้มันเป็นปีที่เกี่ยวกับงูแล้วเป็นงูเล็กงูเล็กเนี่ยไม่ได้เหมือนพญานาคหมายความว่าพญานาคปีมังกรที่ผ่านมาเนาะท่านจะอยู่ในน้ำท่านก็จะมี protection ในเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำอยู่แล้วพอมีการเปลี่ยนถ่ายมังกรขยับตัวปุ๊บมันก็จะมาสะเทือนถึงดินทีนี้งูเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอยู่กับน้ำแบบเป็นเรื่องเป็นราวงูพิษงูไฟงูดินงูอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะไม่ค่อยถูกกับน้ำแบบชัดเจนใครที่เกิดปีมะเสงพวกนี้ไม่ควรหลีกเลี่ยงนะครับหมอปลายพูดถึงเรื่องการเมืองครับหมอปลายก่อนหน้านี้มีแต่ละฝ่ายเริ่มออกมาแล้วว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มออกมาเคลื่อนไหวมีม็อบอะไรต่างๆแล้วตอนนี้มันเรียกได้ว่าสุมไฟกันอยู่เริ่มระอุแล้วปีหน้าจะเป็นยังไงครับประมาณทิศทางไหนจริงๆเนี่ยมันควรจะระอุตั้งแต่ปีนี้มันควรที่จะมากันตั้งแต่ปีนี้แหละแต่ว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าในเรื่องของทิศทางมันเข้ามาสิ่งที่ปายพูดตั้งแต่แรกเลยคือเลข8คือการรวมจุดศูนย์กลางวนกลับมาคำเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่กระจายไปสุมไฟตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการที่ไปคุยกันเจรจาต่อรองกันถึงเวลาแล้วก็เฮ้ยโอเคอย่างเงี้ยเป็นทางออกที่ดีกว่าไม่ต้องไปเหนื่อยขนาดนั้นก็ได้กลุ่มที่พยายามจะออกมาประท้วงหรือโน่นนี่นั่นก็อาจจะทำไม่สำเร็จใช่ก็คืออาจจะมีการรวมที่จุดศูนย์กลางมีการรวมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยแน่นอยู่แล้วเพื่อยกฐานที่มีอยู่เนี่ยให้แข็งแรงขึ้นเพราะว่าฐานตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้รอบข้างเนี่ยอิ่มหนำสำราญขอใช้คำนี้มีความสุขแต่ว่าใครที่อยู่แยกเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วเราจะมีปัญหาทำไมล่ะใช่ไหมคะอย่างนี้ดีกว่าประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม2025เนี่ยมันจะในแง่ของโลกขึ้นมาเนี่ยระดับประเทศหลายๆประเทศมันจะมีปัญหาอะไรกันไหมครับเอาเรื่องของการสู้รบก่อนเนาะเพราะว่ามันขึ้นมาวนกลับมาอีกทางน้ำยังพูดอยู่ก็คือปีที่แล้วเนี่ยก็พูดเรื่องของการมีเรือรบออกมามันก็มีการประกาศแสงยานุภาพสักพักหนึ่งแล้วปีหน้านี้จะเห็นว่าออกมาเยอะกว่าเดิมจะออกมาเยอะกว่าเดิมซึ่งเป็นแถบพวกเอเชียบ้านเรามีโซนนี้ด้วยนะครับใช่มีโซนบ้านเราเน้นเป็นหลักซึ่งก็อาจจะเป็นเกาหลีจีนไต้หวันไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงแต่ถ้าอยู่ดีสมมุติว่าจีนเกิดแบบวันชาติจีนอะไรเงี้ยอยากจะฉลองเอาเรือรบออกมาอันนี้ก็ถือว่านับละหนึ่งแค่ออกมาแสดงแต่มันก็จะมีพวกที่เอาออกมาเพื่อมาขู่มีการลองพวกโยนลงไปใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเยอะแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นในน่านน้ำมากกว่าน่านฟ้าน้ำมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับน้ำอีกแล้วใช่แล้วถ้าสงครามเศรษฐกิจระดับโลกซึ่งมีอยู่ไม่กี่ประเทศหรอกในโลกใบนี้ครับมันจะทิศทางใดครับหลักๆแล้วเรามองที่ป
ไปมองว่าอเมริกาจะขึ้นจะดีขึ้น กว่าที่ผ่านมา ครับ แต่ทีเนี้ยถ้าอเมริการวมกับรัสเซีย จับมือกัน ทีนี้ละงานใหญ่เลยนะ โอ้โห ทีนี้แล้วเขาจะแข่งกันมากเลยนะเกาหลีจีนใช่ไหมแต่มองแล้วว่าถามว่าจีนอะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะกลับมาหนักกว่าเดิม หมายความว่ามีความเข้มแข็ง ครับ แล้วก็จะมีการเหมือนเปิดประเทศรวมกัน กับรัสเซียหรือยังไงไม่แน่ใจแต่มันขึ้นมาประมาณนี้ว่ามีการจับมือกันระหว่างผมดำกับผมทอง ผมดำกับผมทองซึ่งผมทองก็ขึ้นอยู่2 คนเพราะฉะนั้นถ้าเขาจับกันตรงเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเขาจะตีฝั่งอีกโลกหนึ่งที่ทำให้แย่ลงแต่ฝั่งเขาอ่ะมันจะตีขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเก็บอาจจะต้องดูหลายตลาดหน่อยไม่ใช่แค่ตลาดไทยอย่างเดียวมีทิศทางที่ดีขึ้นวงจรของพวกการใช้เงินดิจิทัลอาจจะแยกแบบ2 แบบก็คือหยุดใช้ไปเลยหรือดีสุดโต่งไปเลยถ้าคนจับทางได้แต่ถ้าคนจับทางไม่ได้ก็คือล่วงไปเลยนะทีเนี้ยมันจะมีเงินสกุลใหม่ที่มันจะขึ้นมาสมมุติว่าอย่างเช่น WeChat เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่ทั่วโลกต้องใช้ซึ่งคนไทยใช้ไลน์ใช้บัตรเครดิตใช้ธนาคารแต่อยู่ดีๆ WeChat เข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะมันจะมีเรื่องของการแทนที่กันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศที่โลกที่3อย่างบ้านเราเนี้ยมันจะใช้ชีวิตยากลำบากเข้าไปอีกก็หนักนะตอนนี้ลงทุนยังไงไม่รู้อะแต่ว่าเรื่องของการโยกย้ายพวกนี้มันจะหนักขึ้นแต่เมื่อกี้หมอป้ายบอกว่าปูตินกับทรัมป์มีโอกาสจับมือกันมีโอกาสอาจจะมีความเป็นไปได้เพราะว่ารอบนี้ขึ้นมาคือเรื่องของความสุขความสุขของการที่จะรวมตัวรวมใจรวมมือเข้าหากันโอ้ถ้าเกิดเรื่องนี้สงครามยูเครนกับรัสเซียก็น่าจะสิ้นสุดลงได้ไหมครับก็เบาลงเนาะเบาลงจีนเนี่ยจะเข้ามามีอำนาจในบ้านเรามากขึ้นไหมสำหรับปีหน้าตอนนี้ป้าก็ถือว่ามีแล้วนะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอีกแล้วมีเยอะขึ้นมากเพราะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการทำงานที่เขาต้องการความสัมพันธ์และคอนเนคชันที่จะกลับมารวมจุดศูนย์กลางเนี่ยมันเยอะมากคำนี้อีกแล้วนะครับมันรวมกลับมาจุดศูนย์กลางเนี่ยคำนี้มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปดึงให้ต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาต้องการให้เป็นแบบนั้นเขาก็เลยต้องปล่อยกฎหมายปล่อยระเบียบเพื่อดึงให้เข้ามามากที่สุดแต่ทีนี้การทำกฎหมายตัวนี้มันไม่ได้นึกถึงระยะยาวมันเป็นแค่ระยะสั้นมันก็เลยจะส่งผลกระทบว่าพวกเขาจะเข้ามามีอิทธิพลเราย้ายมาแค่วีซ่า30 วันแต่เราสามารถซื้อรถได้เราสามารถซื้อที่ได้ซื้อบ้านได้ทำธุรกิจได้แต่ปัญหาหลักก็คือคนงานเขาเอาพนักงานคือคนชาติเขาไม่เอาคนชาติเรามาเป็นพนักงานมันก็อัตราการจ้างงานคนไทยหายไปหรือน้อยลงถูกต้องอันนี้มันคือผลกระทบที่มันต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ากลัวนะย้อนกลับไปเดือนตุลาคมหมอปลายทำนายทายทักไว้ว่าบนเวทีมีอะไรก็ได้งดเว้นชฎาปรากฏว่าระหว่างการแข่งเนี่ยครับชฎาหล่นอันนี้มันตรงกับคำทำนายของหมอป้ายเลยอันนี้ก็แอบงงเหมือนกันเนาะแต่คือแบบตอนนั้นอะที่ดูที่เช็คดวงน้องก็คือยังไงก็ได้อะห้ามมีชฎาห้ามคำเดียวเลยอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกนั้นเหมือนเขามีอาถรรพ์อะไรสักอย่างนึงที่แบบว่าเขาไม่ต้องการไปจุดๆนั้นอะใช่แล้วก็ตรงเนี้ยจะทำให้ดวงไปไม่ถึงไม่รู้ว่าด้วยบทบาทกับอะไรแบบเนี้ยทำให้มารวมกับของน้องแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรที่มันไม่ควรเกิดหรือเปล่าน้องโอปอมีชื่อเสียงในวงการแล้วถ้าให้หมอปลายทำนายดวงชะตาน้องเอาแบบพอที่จะทำนายได้ในวงการน้องจะไปในทางไหนครับเรื่องการแสดงถ้าไปจะไม่ค่อยรุ่งแต่ถ้าจะมาในเรื่องของการถ่ายภาพการเป็นทูตการทำธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะเน้นเรื่องของการพูดการใช้ไหวพริบอะจะดีกว่าการที่จำและท่องบทแล้วก็ถ้ามาทางร้องเพลงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่คนนี้เนี่ย
โกอินเตอร์ได้ แต่ไปทางโซนนางแบบแล้วดีปีนี้ 2567 วงการบันเทิงร้อนแรงมาก มีข่าวเกี่ยวกับดารานักแสดงเข้าไปพัวพันในหลายคดีจนเข้าคุกเข้าอะไรต่างๆเร็วๆนี้หรือปีหน้าจะมีแบบนี้อีกไหมครับมันน่าจะรวบยอดปีนี้ซะเยอะค่ะแล้วก็น่าจะติ่งถึงเดือนมอม้าไม่แน่ใจว่ามกราหรือมีนาแอบมีเมษาอีกหน่อยเนาะมีนาเมษาเป็นเดือนมอม้าที่น่ากลัวสำหรับคนวงการบันเทิงใครทำอะไรไม่ดีก็ระวังหรือใครคิดจะทำอะไรก็ต้องทำให้ถูกต้องทำให้ดีบอกไว้เลยว่าเกี่ยวข้องกับของผงหรือแคปซูลโอ้โหนะครับอีกแล้วเดือนมอม้าไม่ระบุนะครับมีนาเมษาใกล้ๆกันติดๆกันไม่แน่ใจถ้าจะให้หมอปลายจิ้มสักหน่อยละกันว่าตัวเลขที่เด่นในด้านความรักการเงินหน้าที่การงานถ้าสมมุติเปลี่ยนได้เช่นเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือเปลี่ยนอะไรก็ตามที่สามารถเปลี่ยนได้เลขไหนเด่นในด้านไหนครับเอาแบบรวมๆแล้วกันครับเนาะทีนี้ก็คือเอาความเกี่ยวข้องกับปี2568เท่านั้นโดยเฉพาะนะคะเอาเลข1ก่อนนะคะเลข1เนี่ยปีหน้าเลข1จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำเกี่ยวกับพวกของที่มีเหล็กมีอลูมิเนียมหรือเป็นท่อนท่อไม้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือการทำอาหารที่ต้องจับตะหลิวพวกนี้ถือว่าเป็นมงคลช่วยส่งเสริมได้ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของความมั่นใจนะคะทำอะไรที่เกี่ยวกับการใช้มือใช้แขนจะรุ่งเรืองนะคะต่อมานะคะเลข2จะเหมาะกับเรื่องของความรักเหมาะกับเรื่องของคำพูดใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับเซลล์ต้องการให้คนเมตตาเอ็นดูต้องเดินทางไปหาให้ใช้เลข2เยอะๆนะคะส่วนเลข3นะคะเลข3เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับข้าราชการเป็นหลักเดินทางไปติดต่อข้าราชการใช้เลือกเลข3เลือกวันที่เลข3พวกนี้ก็จะง่ายหน่อยถ้าขับแกร็บต้องการเน้นความเร็วเลข3แต่3ต้องห้ามมี7ถ้ามี7ก็คือเร็วแล้วมีอุบัติเหตุเพราะฉะนั้น3อย่างเดียวไปจับ3กับ2ก็ได้ติ๊บบ่อยใช่3กับ2ได้ติ๊บเยอะพี่ไรเดอร์เดลิเวอรี่เลข3นะต่อมาเลข4เลข4เนี่ยจะเป็นในเรื่องของลักลวงหลอกลักลวงหลอกหมายความว่าการจับคู่เล่นการจับคู่เพื่อไลฟ์สดสมมติหาคนเข้ามาเพื่อมาคุยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดีกว่าทำคนเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นเรื่องของการค้าขายสิ่งที่เป็นของบางเบาโดนลมแล้วพิ้วไหวจะขายดีโดนลมแล้วพิ้วไหวใช่สมมติผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าพวกนี้ได้เลยนะคะต่อมาเลข5นะคะในปีหน้าจะเหมาะกับเรื่องของการผลิตการทำงานแล้วก็ในเรื่องของพวกคนมีสีทหารตำรวจอยากเข้าข้าราชการอยากทำหรือจะสอบเข้าให้ใช้เลข5เดินทางไปต่างประเทศเหมือนกันนะคะเลข5ตัวนี้ก็จะเป็นโซนผมดำแล้วดีต่อมาเลข6นะคะเลข6เนี่ยจะมาเหมาะกับกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะโซนอเมริกายุโรปออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้ผมสีทองจะดีแล้วก็เน้นในเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศหรือการเทรดก็ได้นะคะพวกนี้จะช่วยส่งเสริมมากๆเลข7เนี่ยจะมีสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของอาการป่วยก็คือจากภูมิแพ้ในตัวเองวัณโรคพวกนี้จะต้องระวังพยายามหลีกเลี่ยงการจับคู่ระหว่าง7กับ3 7กับ1แล้วก็7กับ0นะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากนักถ้ามีเลข7อยู่ในตัวเยอะก็พยายามเอานาฬิกาแล้วก็เปลี่ยนไปจ้องเลขอื่นแทนแล้วก็หยุดพูดเลข7บางคนมันเกี่ยวกับเรื่องของจิตเหมือนกันว่าเราจ้องเราเห็นเลข7แล้วเราชอบที่เลขอื่นแทนถูกต้องอาจจะแปะป้ายที่เป็นเลขที่เกี่ยวกับถูกกับดวงเราที่ไปแนะนำไปเมื่อกี้ค่ะแปะเอาไว้ที่โต๊ะทำงานมองเหลือไปก็เห็นอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าเป็นจอหน้าจอโทรศัพท์ก็ตั้งให้ตัวเลขที่มันใหญ่กว่านาฬิกาแล้วเอานาฬิกาเป็นตัวเล็กหน่อยมันก็จะเบาลงใครที่ยังถูกต้องกับเลข7ยังชอบเลข7อยู่เนี่ยแนะนำให้ไปเจาะเลือดสักหน่อยนะคะบริจาคเลือดหรือว่าไปตรวจร่างกายนะคะตั้งแต่เดือนกุมภามีนาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเลข
เลข8เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับคำพูดเกี่ยวข้องกับการจูงใจอย่างเงี้ยปายพยายามจูงใจให้คุณเชื่อเงี้ยปายก็จะใช้เลข8เลข8เลข8ปายก็จะใช้รวมกับเลข2 8 กับ 2ใช่แล้วปายก็อยากให้คนที่อยู่ต่างประเทศเชื่ออีกปายก็เพิ่ม6ไปอีกตัวนึงจูงใจให้คนเชื่อทำให้คนเมตตาเอ็นดูทำให้เขาเชื่อเราทนายอย่างเงี้ยใช้ได้การซื้อของแบบจูงใจแล้วก็พวกไลฟ์สดพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะไปสมัครงานก็ใช้ได้ต่อมาเลข9นะคะเลข9เนี่ยก็จะเกี่ยวเรื่องของการที่จะต้องมีการเดินทางเยอะนะคะการเดินทางไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องมีการขับรถบ่อยหรือว่ามีการที่เดินทางแบบไม่ราบลื่นอย่างเช่นรถเสียรถพังมีปัญหาเรื่องล้อรถอะไรแบบนี้ค่ะก็แนะนำว่าให้เอาพระเนี่ยไว้ที่หน้ารถยนต์นะคะหรือไม่ก็ห้อยพระติดตัวแล้วมันก็จะเบาลงต่อมาเลขสุดท้ายคือเลข0เลข0เนี่ยจะส่งผลในเรื่องของอาการมึนหัวปวดหัวซึมเศร้าใครที่เป็นพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยหลีกเลี่ยงเลข0ซะสายมูครับหมอปลายปีหน้าบูชาอะไรดีครับเลข8จุดศูนย์กลางเลข5ความรักความสุขรวมๆแล้วพระศิวะกับพระกฤษณะค่ะพระศิวะเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยชินกับการไหว้ส่วนใหญ่จะไปไหว้พระพิฆเนศพระศิวะเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการสร้างในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวสังเกตดูว่าเทพเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไหว้ต้องไหว้เป็นครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวของพระศิวะที่จะต้องมีพระพิฆเนศและพระแม่อุมาต้องมีองค์นี้ส่วนอีกองค์นึงก็คือความรักเหมือนกันพระกฤษณะมองแบบนั้นเพราะว่าพระกฤษณะก็คืออวตารของพระนารายณ์ที่คู่กับพระแม่ลักษมีแต่ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยท่านดูแลในเรื่องของดินในเรื่องของการตั้งเสาเอกในเรื่องของการก่อสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยบูชาพระกฤษณะเนี่ยรวยแล้วรวยอีกนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สายมูหมอปลายแนะนำให้บูชาในปีหน้า 2568 วันนี้ครับเรื่องนี้ต้องรู้ขอบคุณหมอปลายมากๆครับนอกจากจะได้ทำความรู้จักกับหมอปลายในมุมที่นำตัวเลขมาเป็นกลางเลยให้หมอปลายได้วิเคราะห์แล้วได้ถามถึงความเป็นมาครับว่าหมอปลายทำไมถึงสัมผัสรับรู้เกี่ยวกับท่านยมได้ท่านยมคือใครแล้วทำไมเราควรบูชาท่านยมทั้งที่หลายคนมองว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเรียกว่าอาถรรพ์ไม่เป็นมงคลวันนี้ขี้ขายทุกประเด็นครับขอบคุณหมอปลายมากครับผ้าพันคอตามรอยนคราชยันมหาเทวนาคาที่พุทธคุณช่วยหนุนดวงชะตาส่งเสริมญาณบารมีท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตามรอยนคราชเท่านั้นอย่าลืมกดติดตามรายการเรื่องนี้ต้องรู้ในช่องตามรอยนคราชกันเอาไว้นะครับเรามีรายการดีๆนำเสนอให้คุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากตามรอยนคราชครับอยู่เบื้องหน้าท่านยมครับอย่างที่ผมบอกครับว่าในภาพจำของผมจะเห็นท่านยมคู่กับสมุดแต่ว่าลักษณะเราก็จะเห็นแบบแก่ๆด้วยเนาะใช่ไม่เหมือนที่ผมเคยเห็นเลยอันนี้ลักษณะเดียวมีหนึ่งเดียวไหมครับหมอปลายเป็นองค์ที่ปายสร้างขึ้นตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะที่ถือว่าเป็นองค์ต้นกำเนิดใช่ก็ท่านมาเพื่ออยากให้เป็นแบบนี้ท่านอยากให้เห็นแบบนี้อยากให้คนเห็นแบบนี้ค่ะซึ่งปายเห็นก็จะไม่ได้เห็นเขาไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ท่านไม่ได้เห็นแบบท่านเต็มยศนะแต่เวลาที่ตอนที่ไปสั่งปั้นนะคะก็ท่านไม่ให้วาดแบบท่านหาคนที่จะปั้นให้แล้วก็ให้คนนั้นจุดธูปแล้วก็ได้ตรงนี้ออกมาตามที่บอกว่าแค่อยากมีเท้าจตุโลกบาลแล้วก็มีท่านยมถือเงาแบบนี้คือออกมาได้แบบเหมือนท่านโอ้โหนี่คือลักษณะที่ท่านดีจัดการเองเลยใช่ค่ะกายของท่านเนี่ยใหญ่ไหมหมอปลายตัวใหญ่เป็นแบบเราเปรียบเทียบก็คือผู้ชายสูงประมาณแบบ200อะผิวแทนๆตัวใหญ่ๆล่ำๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะน้ำเสียงของท่านครับหมอปลายที่ท่านสื่อสารกับหมอปลายน้ำเสียงประมาณยังไงโทนยังไงครับก็ผู้ชายอบอุ่นคนรู้สึกผู้ชายอบอุ่นก็คือผู้ชายทั่วไปใช่แต่ว่าบางครั้งก็จะมีแบบเสียงดุบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาท่านยมมาบอกกับหมอปลายเนี่ยหมอปลายถามหรือท่านมาบอกเองต้องถามถ้าท่านจะไม่บอกครับค่ะก็คือถือว่าปายเป็นพนักงานให้ท่านเราก็ทำหน้าที่ในการเผยแผ่คำตอบของท่านโดยการถามท่านก่อนอันไหนตอบได้ก็ตอบไม่ได้ปายก็จะ
ไม่ตอบ อืม ค่ะ มีช่วงเวลาที่จะปีหน้าแล้ว เออ ช่วงไหนที่หมอปลายต้องถามท่านไหมครับว่าดวงปีหน้าจะเป็นยังไง หลักๆ โดยส่วนตัวปายนะ ครับ ถ้าส่วนตัวปาย ปายจะไม่ถาม อืม แต่ถ้ามีรายการถามหรือมีการสัมภาษณ์เงี้ยปายถึงจะถาม เพื่อให้มวลรวมได้ผล แต่โดยส่วนตัวปายเองอ่ะไม่ค่อย ครับ ค่ะ อย่างที่ผมถามหมอปลายคำถามต่างๆเนี่ย อันนี้คือท่านบอกกับหมอปลาย ก็ต้องมี ตอนนี้ เสียง เลย บอกใช่ โอ้ ค่ะ โห ถ้าไม่มีเสียงก็คือจะถ่ายไม่ได้นะ เพราะจะตอบอะไรไม่ได้เลย มันมีคำถามหรือคำตอบไหนไหมครับ ที่หมอปลาย อืม แม้แต่ท่านจะบอกมาเนี่ยแต่ อืม หมอปลายบอกไม่ได้สื่อสารออกไปไม่ได้ เยอะค่ะ เยอะมาก เยอะบางทีคำมาอย่างเงี้ยแบบมันต้องมาแปลก่อน อย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่มีคำว่าวิปริตหลุดมาคำหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมาแปลคำว่าเอ้ยท่านมองคำว่าวิปริตแบบนี้ แต่จริงๆคือมนุษย์เขามองว่าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ลักษณะที่ท่านบอกคือมาเป็นเสียง มาเป็นเสียง เขาก็ บางทีก็มา ท่านก็พูดภาษาแบบเรา ก็ปกติ ปกติ ใช่ค่ะคือไม่ใช่แบบเป็นคนมานั่งคุยกันแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบแวบๆอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วบางทีก็จะเป็นรูปคือต้องมีสติมากๆ